รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับน้องๆพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการดีๆที่จะมาเติมอาหารสมองให้กับน้องๆได้เตรียมพร้อมกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันนั่นเองนะครับและสำหรับใครที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมในด้านอื่นๆนะครับน้องๆสามารถเข้าไปหาเพิ่มเติมได้ที่ www.etvthai.tv เลยนะครับและวันนี้ยังอยู่กับครูเจลอาจารย์อนัชชัยนาคศรีสุขนะครับในข้อสอบ A Level วิชาฟิสิกส์เป็นพาร์ทที่2แล้วนะครับพี่เมาว่าอย่ารอช้าครับเพราะว่าตอนนี้ครูเจลพร้อมมากแล้วทั้งนั้นเราก็ไปติวเข้มกันต่อได้เลยจ้าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ครับวันนี้พบกับครูเจลจากบ้านครูเจลในวิชาฟิสิกส์ A Level ตอนที่2ครับสำหรับน้องๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ www.etvthai.tv นั่นเองครับเป็นไงบ้างครับคราวก่อนครับหลายๆคนได้กลับไปทบทวนกันมาไหมครับทบทวนไหมครับทบทวนกันมาเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับเราจะมาต่อกันที่จากพาร์ทที่แล้วกันเลยครับน้องพาร์ทที่แล้วครับเราพาไปรู้จักกับอะไรครับสูตรการเคลื่อนที่5สูตรด้วยกันนะครับซึ่งเอาไว้ใช้คำนวณในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงครับซึ่งจะเห็นว่าไอ้ข้อสอบเนี่ยข้อสอบ A Level เนี่ยหรือหลายคนเรียกว่าวิชาสามัญนี่นะครับมันออกข้อสอบมาทุกปีเลยครับน้องลองมาดูข้อนี้กันนิดนึงครับปี66ครับข้อ7ต่อเนื่องกันเลยครับเขาบอกว่างี้ครับปีล่าสุดครับเขาบอกว่าปล่อยวัตถุหนึ่งครับให้ตกบริเวณที่มีสนามความโน้มถ่วงคงตัวใกล้ผิวโลกพบว่าวัตถุตกถึงพื้นในเวลา1วินาทีครับอ่านโจทย์ต่อเขาบอกว่างี้เมื่อวัตถุถูกปล่อยจากความสูงเดียวกันครับน้องแต่เขาปล่อยจากดาวเคราะห์ A นั่นเองข้อนี้โจทย์ไม่ค่อยดีมีเคราะห์มีดาวเคราะห์ครับโจทย์บอกว่าตกถึงพื้นในเวลา5วิหยุดก่อนตอนนี้เรามีดาวเคราะห์2ดวงและอันที่1คือโลกอันที่1คือดาวเคราะห์ครับพี่เจลขออนุญาตวาดรูปนิดหนึ่งครับอย่างที่บอกทำโจทย์ฟิสิกส์มันต้องวาดรูปครับน้องไม่วาดรูปไม่ได้ครับอันนี้คือโลก Earth โลก Earth โลก Earth บางคนบอกหนูเกลียดสำเนียงพี่มากค่ะไปแล้วนะปล่อยวัตถุลงมาครับอันที่1ปล่อยบนโลกครับพี่เจลเขียนเลยป้าวัตถุตกลงมาบนโลกครับใช้เวลาบนโลกขออนุญาตเขียนแทนด้วย t earth นะ te ตัวนี้อยู่ที่1วินาทีผ่านไปครับอันนี้คือบนโลกครับผ่านไปนะไปต่อครับแล้วเขาก็ปล่อยวัตถุต่อครับแต่ตอนนี้ครับเราเปลี่ยนเป็นดาวเคราะห์ A ครับนี่โอเคนะดาวเคราะห์ A ครับพี่เจลวาดรูปครับตอนนี้เรามีโลกครับและตอนนี้เรามีดาวเคราะห์ A ครับน้องไปเลยครับขออนุญาตให้เวลาบนดาวเคราะห์ A เขียนแทนด้วย TA แล้วกันนะครับโจทย์บอกว่าใช้เวลาเป็น5วินาทีเราเอาแค่นี้ก่อนเรามีโลกกับเรามีดาวเคราะห์ A ครับเรามีโลกกับเรามีดาวเคราะห์ A คำถามครับระหว่างบนโลกกับบนดาวเคราะห์ A น้องมองแค่นี้ตอบได้แล้วเนี่ยใครตกถึงพื้นก่อนกันครับคำตอบคือบนโลกเนี่ยตกถึงพื้นก่อนแน่ๆทำไมปล่อยวัตถุลงมาบนโลกใช้เวลาแค่กี่วิ1วิครับน้องในขณะที่ดาวเคราะห์ A เนี่ยโอ้โหต้มเตี้ยมเลยลงมาเนี่ยนะใช้เวลา5วิเราวิเคราะห์แค่นี้ก่อนบนโลก1วิบนดาวเคราะห์ A 5วิน้องคิดว่าเป็นผลเนื่องจากอะไรอ่านโจทย์เขาบอกว่างี้ครับเขาบอกว่าการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยพิจารณาเฉพาะผลจากแรงโน้มถ่วงซึ่งแน่นอนเหมือนที่น้องหลายคนทางบ้านคิดไว้เลยครับว่าผลที่มันตกลงมาเนี่ยนะครับไม่พร้อมกันนี่นะครับเป็นเพราะว่ามันเป็นผลเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนั่นเองถูกต้องไหมถ้าเราคิดง่ายๆน้องว่าบนโลกกับบนดาวเคราะห์ใครน่าจะมีแรงโน้มถ่วงเยอะกว่าตอบ
ตอบเลยบนโลกต้องเยอะกว่าเพราะมันดูดแรงลงมาเร็วกว่าในขณะที่ดาวเคราะห์ดูดค่อยๆลงมาเพราะฉะนั้นบนโลกจะมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเนี่ยเยอะกว่าแน่ๆทีนี้ย้อนกลับมาดูโจทย์เขาบอกว่างี้ครับถ้ากำหนดให้ดาวเคราะห์ A ครับนะดาวเคราะห์ A เนี่ยนะครับมีรัศมีครับเป็น10เท่าของโลกพี่เจลเขียนนิดนึงครับรัศมีของ A ครับเป็น10เท่าของรัศมีของโลกโจทย์บอกว่ามวลของดาวเคราะห์ A จะเป็นกี่เท่าของโลกนั่นเองก็คือโจทย์ถามมวลของดาวเคราะห์ A ครับจะเป็นกี่เท่าของมวลโลกนั่นเองนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเรามองคีย์เวิร์ดจริงๆมองหลักการคิดจริงๆอันแรกเลยครับน้องเป็นการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงถูกต้องไหมอันที่2เนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับค่า g และเคลื่อนที่แนวเส้นตรงและเกี่ยวข้องกับค่า g ซึ่งน้องต้องรู้ต่อครับน้องว่าข้อนี้นะถ้าพี่เจลทวนความทรงจำเป็น mind map นะครับข้อนี้ครับเป็นโจทย์เรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงขออนุญาตเขียนข้างล่างนะข้อนี้นะครับเป็นโจทย์เรื่องการเคลื่อนที่ในแนวตรงนั่นเองครับซึ่งไอการเคลื่อนที่ในแนวตรงในข้อนี้ครับที่มันแตกต่างกันเนี่ยเป็นผลมาจากค่า g ก็คือค่าแรงโน้มถ่วงหรือความเร่งตัวนี้นั่นเองซึ่งถ้าน้องยังจำได้ครับย้อนกลับไปครับไอ้ค่า g หรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงตัวนี้นี่นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับตัวแปรอะไรบ้าง1ก็คือเกี่ยวข้องกับมวลดาวเคราะห์และ2ก็คือจะเกี่ยวข้องกับรัศมีของดาวเคราะห์นั่นเองถ้าเราย้อนกลับไปเลยนะครับนี่คือ point ในการทำโจทย์ของข้อนี้ครับน้องตีกรอบเลยครับตีกรอบให้พี่เจลนิดนึงครับตีกรอบครับไปถ้าใครยังไม่มีกรอบนะครับแนะนำว่าซื้อแป้งโกกิใส่ลงไปกรอบเลยนะครับคนละกรอบแล้วครับพามกลับมาต่อน้อง บางคนท้อแล้วนะการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงของเราในข้อนี้เนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับค่า g แล้วใช่ไหมเพราะมันผลจากแรงโน้มถ่วงอย่างเดียวตกมาไม่พร้อมกันแล้วค่า g มันเกี่ยวข้องกับมวลดาวเคราะห์กับรัศมียังไงอะครับพี่ตอนนี้หนูเริ่มสงสัยแล้วค่ะมาคลายความสงสัยกันเลยครับน้องยังจำได้ไหมครับเขาบอกว่างี้ครับนิวตันครับเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยนะครับเขาบอกว่างี้วัตถุต่างๆในเอกภพครับมันจะมีแรงดึงดูดระหว่างกันครับน้องไม่ว่าจะเป็นเราหรือเพื่อนเราเนี่ยเรากับเพื่อนเราก็มีแรงดึงดูดนะจริงไหมไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์นะครับต่างๆที่อยู่ในระบบสุริยะเนี่ยมันก็จะมีแรงดึงดูดระหว่างกันเหมือนใครเป็นบริวารของโลกครับดวงจันทร์จริงป่ะดวงจันทร์นี่นะครับโคจรรอบโลกของเราได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีแรงหนึ่งคอยดึงไว้ครับน้องแรงนั้นคือแรงอะไรครับให้เวลาคิดครับติ๊กตอกหลายคนตอบมาแล้วครับแรงตึงเชือกเพ้อเจ้อมากครับน้องว่าโลกเรากับดวงจันทร์มีเชือกโยงกันไหมครับไม่มีนะครับมันไม่มีเรามองไม่เห็นมันมองไม่เห็นแต่มันมีอยู่เหมือนกันไงความรักระหว่างเรากับแฟนเราไม่มีมองเนี่ยไม่เห็นเลยแต่มันมีไหมครับมันก็ไม่มีด้วย ว่าทำไมชีวิตหนูเศร้าขนาดนี้ล้อเล่นมันมีอยู่มันน้อยมันมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงตัวนี้คืออะไรมาดูกันเขาบอกว่างี้ครับเขาบอกว่าวัตถุต่างๆในเอกภพมันจะมีแรงดึงดูดระหว่างกันนะครับพี่เจลขอสรุปไวๆครับเราจะเรียกแรงดึงดูดตัวนั้นนะครับว่าเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลน้องขีดเส้นใต้เลยครับแรงดึงดูดระหว่างวัตถุต่างๆในเอกภพนะครับพี่เจลจะเรียกว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลสูตรคืออะไรน้องดูนี่เลยครับไปครับถ้าให้ดาวเคราะห์ดวงแรกครับมีมวลเป็น m1 แล้วกันเนาะอันนี้คือมวลดาวเคราะห์นะแล้วอีกอันนึงครับดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งมีมวลเป็น m2 แล้วกันครับถ้าดาวเคราะห์2ดวงนี้อยู่ในเอกภพครับน้องและมีระยะห่างเนี่ยนะครับเราวัดจากจุดศูนย์กลางอันนึงเลยนะครับเราวัดจากจุดศูนย์กลางอันนึงเลยนะครับน้องไปยังจุดศูนย์กลางของดาวเคราะห์อีกอันนึงพี่เจลให้ระยะห่างเป็น r นะครับเขาบอกว่าวัตถุ2อันนี้มันจะดึงดูดด้วยแรงระหว่างมวลครับแรงดึงดูดระหว่างมวลเราจะเขียนแทนด้วย Fg ครับน้องซึ่งเราคำนวณได้จากสูตรก็คือ g m1 m2 ส่วนด้วย r กำลัง2นั่นเองพี่คะอะไรคือ g ตัวนี้ไม่ใช่ 9.8 ไม่ใช่ความเล่นที่น้องจำนะแต่ g ตัวนี้มันจะอยู่ในหน้าแรกของข้อสอบครับน้องมันคือค่านิกความโน้มถ่วงสากลไม่ต้องไปจำเอาเวลาไปทำข้อสอบครับใครอยากรู้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับให้น้องเปิดไปหน้าแรกของข้อสอบเขาจะมีเขียนไว้เลยครับน้องเห็นไหมหน้าแรกสำคัญนะน้องเปิดไปดูเลยสูตรของเรานี่นะครับเราจะคำนวณได้จาก gm1 m2 ส่วนด้วย r กำลัง2ซึ่งพี่เจลจะจำง่ายๆว่าไปจำมั่ม
จำมัมส่วน r กำลังสองครับวัตถุต่างๆในเอกภพมีแรงดึงดูดระหว่างกันด้วยแรงจำมัมส่วน r กำลังสองทางบ้านพูดครับวัตถุต่างๆในเอกภพจะมีแรงดึงดูดระหว่างกันด้วยแรงจำมัม g m1 m2 ส่วนด้วย r กำลังสองนั่นเองครับทีนี้นี่นะครับทุกคนเรียนมาครับเราต้องรู้อยู่แล้วแหละสมมุติพี่เจลขออนุญาตวาดรูปนิดหนึ่งครับเราอยู่บนโลกครับที่เรายืนอยู่นี้เรียกว่า Earth คือโลกคือดาวเคราะห์แห่งอะไรครับดาวเคราะห์แห่งน้ำบางคนดาวเคราะห์แห่งไฟนะครับไฟลุกหัวแล้วนะครับตอนนี้ดาวเคราะห์แห่งน้ำครับน้องเราเคยเรียนตอนเป็นเด็กๆน้องเขาบอกว่างี้ถ้าเรามีวัตถุก้อนหนึ่งครับมวล m เล็กน้องจำได้แน่นอนมีวัตถุก้อนหนึ่งครับมวล m เล็กครับวัตถุก้อนนี้จะมีแรงหนึ่งเกิดจากโลกดึงดูดเราเคยเรียนมาเรียกว่าน้ำหนักเนาะซึ่ง W เนี่ยนะครับน้องเคยจำได้ว่า W หรือน้ำหนักที่โลกกระทำกับวัตถุเนี่ยมันจะคำนวณได้จากสูตรก็คือ W จะเท่ากับ mg จำได้ไหมนะถ้าพี่เจลเขียนแต่ขนาดนะมันเป็นเวกเตอร์นะไม่เขียนนะ g ตัวนี้กรณีที่อยู่บนโลกครับเรารู้มาว่าค่า g เล็กตัวนี้ในกรณีที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยนะครับมันจะมีค่าเฉลี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับน้องซึ่งในความเป็นจริงบนโลกของเราเนี่ยโลกมันจะดึงดูดเราเนี่ยนะครับด้วยแรงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับน้องถ้าเราไปอยู่ขั้วโลกเนี่ยนะครับกับอยู่ที่เส้นศูนย์สูตรเนี่ยน้องรู้ไหมว่าขั้วโลกจะดูดเราแรงกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับน้องทันป่ะเพราะฉะนั้นค่า g บริเวณขั้วโลกตามหลักมันจะเยอะกว่าเส้นศูนย์สูตรแต่ไม่เป็นไรเฉลี่ยเลยบนโลกเราจำง่ายๆว่าเป็น 9.8 ประเด็นก็คือเราเคยจำมาว่าโลกดึงดูดวัตถุนะด้วยแรงหนึ่งนะเราเคยท่องมา W เท่ากับ mg นะถ้าไปอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยค่าสนามความโน้มถ่วงหรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์เนี่ยมันจะน้อยกว่าโลกเป็น1 ใน 6 เท่าของบนโลกใช่ไหมครับอันนี้เราเคยที่จะท่องมาแต่น้องอย่าลืมครับโลกเนี่ยมันดึงดูดวัตถุเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบนโลกใบนี้วัตถุมันดูดกันด้วยแรงตัวหนึ่งที่บอกไปเมื่อกี้มันคือแรงดึงดูดระหว่างมวลดังนั้นน้ำหนักหรือแรงโน้มถ่วงที่เราท่องกันมาตลอด W ตัวนี้ครับแท้ที่จริงแล้วมันก็คือเขียนครับแรงดึงดูดระหว่างมวลไปแล้วนะมันก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวลระหว่างวัตถุครับกับดาวเคราะห์นั่นเองอันเดียวกันเลยไม่เชื่อค่ะพี่เจลถ้าไม่เชื่อน้องดูนี่นะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนิดนึงนะสมมติวันนี้ครับพี่เจลขอตัวอย่างนิดนึงครับน้องตอยอคือตัวอย่างบางคนบอกเตะยุงนะครับน่ากลัวนะครับตัวอย่างครับน้องมาดูตัวอย่างกันนิดนึงครับวัตถุมวล2 กิโลกรัมครับไปแล้วพี่เจลให้เป็นมวล2 กิโลกรัมแล้วกันนะ2 กิโลกรัมนะโอเคนะวัตถุมวล2 กิโลกรัมครับอยู่บนโลกครับแน่นอนครับโลกจะออกแรงดึงดูดวัตถุก้อนนี้นะครับด้วยแรงหนึ่งที่เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงครับซึ่งแรงโน้มถ่วงเนี่ยเราเรียนมาแล้วคำนวณได้จากสูตรคือ W เท่ากับ mg เมื่อ m ตัวนี้หมายถึงมวลของวัตถุคือ2 กิโลกรัมแล้ว g เล็กตัวนี้เป็นความเร่งนะเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะอยู่บนโลกเฉลี่ยเลย 9.8 น้องคิดเลขครับน้องจะได้น้ำหนักออกมาเนี่ยตัวนี้เป็นแรงนะครับจะอยู่ที่ 19.6 หน่วยของแรงต้องเป็นนิวตันครับพี่เก็บไว้ก่อนนะพี่ขอเก็บไว้ก่อนนะไปแล้วนะซึ่งไอแรงตัวนี้ครับเราเรียนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตั้งแต่ม.ต้นแล้วแหละจริงไหมทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงพี่บอกว่าอ้าวพี่คะแต่แรงที่มันดึงดูดกันในเอกภพมันคือแรงดึงดูดระหว่างมวลไม่ใช่หรอคำนวณครับวัตถุกับโลกมันต้องมีแรงอีกแรงหนึ่งครับที่เราเรียนมาเมื่อกี้เราเรียกว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลไปคำนวณเลยสูตรคือ g m1 m2 ส่วนด้วย r กำลังสองทุกคนลองแทนนะ g ตัวนี้เป็นค่าคงที่โจทย์ให้มา m1 ก็คือมวลของวัตถุไง2 กิโลกรัมถูกต้องป่ะ m2 น้องไปแทนค่าเองนะมันคือมวลของใครมันคือมวลของโลกและ r ตัวนี้อย่างที่บอกระยะห่างระหว่างมวลกับวัตถุมันวางอยู่ที่ผิวโลกใช่ไหมแสดงว่าระยะห่างระหว่างวัตถุไปยังจุดศูนย์กลางโลกมันก็คืออะไรนั่นเองครับรัศมีของโลกน้องแทนลงไปให้หมดแทนเลขนี้ลงไปแรงดึงดูดระหว่างมวลของวัตถุกับโลกแรงดึงดูดระหว่างมวลของวัตถุกับโลกคิดคำนวณออกมาน้องจะได้ค่าออกมาครับประมาณนะ 19.6 นิวตันใกล้เคียงกันเลยครับ
เห็นเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับไม่ว่าน้องจะคำนวณแบบสูตรธรรมดา mg แต่น้องต้องรู้ g ที่จุดนั้นนะหรือแรงดึงดูดระหว่างมวลไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือแรงดึงดูดระหว่างมวลมันคือแรงตัวเดียวกันครับเพราะมันคือแรงดึงดูดระหว่างโลกกับวัตถุนั่นเองทันป่ะทันนะเพราะฉะนั้นนี่นะครับตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าไอ้น้ำหนักเนี่ยแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่นะครับพอพี่เจียวรู้แล้วว่าเป็นตัวเดียวกันพี่เจียวขอเขียนพิสูจน์อะไรบางอย่างนิดนึงครับย้อนกลับมานะถ้าพี่เจียววางวัตถุไว้บนโลกสิ่งที่เรารู้จากเมื่อกี้ก็คือน้ำหนักของวัตถุเนี่ยนะครับมันจะมีขนาดเท่ากันกับแรงดึงดูดระหว่างมวลจริงบ้างพี่เจียวพูดถูกไหมสมมติพี่เจียววาดรูปอันนี้คือโลกนะครับแล้วก็มีวัตถุมวล m เล็กสมมุติให้โลกแล้วกันมีมวลเป็น m ใหญ่นะโลกของเราเนี่ยนะครับมีรัศมีคือ r แล้วกันทันไหมครับพี่เจียวขออนุญาตแทนค่าครับ w หรือน้ำหนัก w จะคำนวณได้จากสูตรคือ mg ถูกเปล่าน้ำหนักในที่นี้มันคือน้ำหนักของวัตถุไงเราก็เอามวลวัตถุใช่ไหมครับคูณกับค่า g ที่จุดนั้นซึ่งเป็นค่า g ที่ผิวโลกในข้อนี้เนาะเท่ากับแรงดึงดูดระหว่างมวลซึ่งแรงดึงดูดระหว่างมวลต้องคิดจากค่านิดความโน้มถ่วงสากลครับน้อง g m1 ก็คือ m ของวัตถุ m2 ก็คือ m โลกเพราะเป็นแรงดึงดูดระหว่างโลกกับวัตถุหารด้วยระยะห่างกำลังสองครับวางอยู่บนผิวโลกใช่ไหมระยะห่างก็คือรัศมีของโลกยกกำลังสองน้องมองสมการนี้อะไรตัดกันได้ m ของวัตถุตัดกันได้ครับแสดงว่าค่า g หรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยนะครับมันจะขึ้นกับมวลของดาวเคราะห์ตามสูตรก็คือ gm ใหญ่ส่วนด้วย r กำลังสองครับไปแล้วนะค่า g ตัวนี้คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์นะครับเราจะคำนวณจากสูตรก็คือ gm ใหญ่ส่วนด้วย r กำลังสองครับเมื่อ g ตัวนี้คือค่านิดความโน้มถ่วงสากล m ใหญ่ก็คือมวลของดาวเคราะห์และ r ตัวนี้คือระยะห่างออกไปนั่นเองครับน้องเพราะฉะนั้นนี่นะครับตอนนี้เราได้ตัวนี้แล้วเก็บไว้ครับค่า g ตัวนี้ขึ้นกับมวลดาวเคราะห์และรัศมีดาวเคราะห์ตามสูตรนี้เพราะฉะนั้นถ้าน้องได้อันนี้ได้ยังได้แล้วนะเก็บสูตรนี้ไว้นะเก็บสูตรนี้ไว้นะเก็บไว้นะ g เท่ากับ gm ใหญ่ส่วนด้วย r กำลังสองค่า g ตัวนี้จะเท่ากับ gm ใหญ่ส่วนด้วย r กำลังสองถ้าน้องคิดที่ผิวโลกแทนมวลด้วยมวลโลกแทน r ด้วยรัศมีโลกน้องจะได้ g เล็กตัวนี้ออกมาประมาณเป็น 9.8 โอเคนะครับทีนี้ย้อนกลับมาโอ้โหข้อเดียวเห็นไหมได้ความรู้เยอะมากย้อนกลับมาข้อนี้ครับเรารู้แล้วครับว่ามันตกลงมาไม่พร้อมกันเนี่ยเป็นเพราะผลจากค่า g น้องดู2รูปนี้ให้พี่เจลนิดนึงครับมาคำนวณกันเลยสิ่งที่เรารู้แน่นอนครับระหว่าง2รูปนี้คืออะไรครับ u เท่ากันแน่ๆเพราะความเร็วต้นเป็น0ถูกต้องไหมครับใช่ไหม u มันต้องเท่ากันเพราะน้องปล่อยเหมือนกันนี่ปล่อยเหมือนกันเนี่ยความเร็วต้นเป็น0เหมือนกันจริงเปล่าไปต่อครับรู้อะไรอีกครับรู้อะไรอีกรู้แน่นอนครับว่าเวลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันแล้วมีเวลามาเกี่ยวข้องในสูตรมี u คือ0เวลาเดี๋ยวค่อยคำนวณแล้วก็รู้ได้ครับว่าลงมาด้วยการกระจัดเท่ากันเพราะปล่อยจากความสูงเดียวกันใช่ไหมและผลจากการลงมาเนี่ยนะครับที่มันลงมาไม่พร้อมกันเนี่ยเป็นผลจากค่าอะไรนั่นเองครับค่า g นั่นเองดังนั้น4ตัวแปรนี้พี่เจลเขียนรอเลยครับมี u มี t มี s มี g u t s g ทางบ้านช่วยคิดครับ u t s g ทางบ้านช่วยคิดสูตร s เท่ากับ ut ครับน้องแล้วก็บวกด้วย1ส่วน2 gt กำลัง2นั่นเองทันเปล่า s เท่ากับ ut ครับบวกกัน1ส่วน2 gt กำลัง2นั่นเองพี่เจียวไปแล้วนะครับไปแล้วนะแทนค่านะ s ก็คือ s นี่แหละเดี๋ยวค่อยแทน u คือ0เราเทียบตัวแปรกันก่อนไปพี่เจียวก็เลยได้ว่า s จะเท่ากับ1ส่วน2 gt กำลัง2ถูกป่ะถูกนะเพราะฉะนั้นถ้าพี่เจียวย้ายข้างครับหาค่า gพี่เจลจะได้ว่าค่า g ตัวนี้ก็คือ 2s ส่วนด้วย t กำลัง2แค่นี้ก่อนครับทางบ้านทันไหมเราจัดรูปสมการก่อนเดี๋ยวค่อยแทนค่านะคือ u มันเท่ากันพี่เจลก็เลยแทน u ได้เลยส่วนตัวแปรอื่นมันยังไม่เท่ากันพี่เจลเก็บไว้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยพี่เจลก็เลยได้แล้วครับว่า g เนี่ยจะเท่ากับ 2s ส่วนด้วย t กำลัง2ใช้ความรู้ในทางคณิตศาสตร์ครับในเรื่องของการแปรผันอะไรคงที่เราตัดทิ้ง2เนี่ยคงที่แน่ๆ s เนี่ยเท่ากันสูงเท่ากันสิ่งที่เราได้คือน้องได้ว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์หรือค่า g ตัวนี้มันจะแปรผกผันกับเวลายกกำลัง2ครับทันไหม
เพราะฉะนั้นค่า g ตัวนี้เนี่ยนะมันจะแปรผกผันกับเวลากำลังสองดังนั้นพี่เจลเขียนเลยไปค่า g บนโลกต่อค่า g บนดาวเคราะห์ถ้าเขียนเป็นอัตราส่วนมันก็ต้องเท่ากันกับเวลาบนดาวเคราะห์หารด้วยเวลาบนโลกที่ปล่อยลงมาอย่าลืมยกกำลังสองครับทันเปล่าประเด็นคือน้องดูดีๆนะแปรผกผันนะคำว่าแปรผันตรงคือมันจะตรงกันเลยครับ g ส่วน a e ส่วน a เห็นไหมแต่ถ้าแปรผกผันเนี่ยด้านขวาเป็นอะไรด้านซ้ายจะตรงข้ามกันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแทนค่าพวกเราไปค่า g บนโลกต่อค่า g บนดาวเคราะห์แทนค่าเวลาบนโลกปล่อยลงมาต่อพร้อมกันครับกี่วิครับ5วิถูกไหมในขณะที่เวลาบนดาวเคราะห์ A ขอโทษ5วิในขณะที่เวลาบนโลกกี่วิ1วิอย่าลืมยกกำลังสองพี่เจลเก็บตรงนี้ไว้ก่อนครับว่าค่า g บนโลกนะครับต่อค่า g บนดาวเคราะห์เนี่ยเก็บไว้ก่อนออกมาจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ25ครับโอเคนะเรียบร้อยนะออกมาจะเป็น25ครับเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพี่เจลเก็บตรงนี้ไว้แล้วเก็บไว้แล้วนะเก็บเสร็จปุ๊บยังไม่จบเพราะโจทย์หามวลของดาวเคราะห์ต่อมวลของโลกเห็นไหมข้อเดียวใช้ความรู้เยอะเลยทีนี้เราย้อนกลับมานิดนึงครับเราจำได้บางคนถามใครคะน้องไงน้องจำได้น้องเป็นเด็กเก่งน้องจำได้น้องดูนี่ครับจากหน้าเมื่อกี้น้องจะรู้ว่าค่า g เนี่ยมันสามารถคำนวณได้จากมวลดาวเคราะห์และรัศมีของดาวเคราะห์ได้จากความสัมพันธ์ก็คือ g จะเท่ากับ gm ใหญ่ส่วนด้วย r กำลังสองเหมือนเดิมอะไรคงที่ตัดทิ้งจะพบว่าค่า g ตัวนี้มันจะแปรตามมวลดาวเคราะห์ส่วนด้วยรัศมีกำลังสองทันไหมครับทันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้เลยก็คือ ge ส่วน ga อัตราส่วนไปครับ g กับ m ใหญ่มันแปรผันตรงขวามือก็ต้องเป็น me ส่วนด้วย ma เห็นไหมแต่ g กับ r มันแปรผกผันโน้ขวามือก็เลยเป็น r อะไรครับ ra ส่วนด้วย re อย่าลืมว่า r ของเรามันยกกำลังอะไรนั่นเองครับน้อง2นั่นเองจบที่เหลือแทนค่าเห็นไหมฟิสิกส์ไม่ใช่เรื่องยากแต่ที่แน่ๆไม่ใช่เรื่องของเรานะครับล้อเล่นของเราเนี่ยแหละนะครับน้องแทนค่าครับน้อง ge ส่วน ga ครับไปเลย25ครับเก่งเวอร์ใช่ไหมครับ me ส่วน ma เก็บไว้ก่อนเราอยากรู้ไงว่าอัตราส่วนมวลเป็นเท่าไหร่ครับรัศมีของ a ต่อรัศมีของ a ย้อนกลับไปดูโจทย์รัศมี a เป็น10เท่าของ re เพราะฉะนั้น ra ต่อ re ก็คือ10ไงน้องอย่าลืมยกกำลังสองเห็นยังย้ายข้างนิดนึงครับจบแล้วย้ายข้างเลยย้ายข้างไปซ้ายมือไปครับก็เลยได้ว่า ma ต่อ me ครับจะมีค่าเป็น100ส่วน25คำตอบคือใครนั่นเองนะ4นั่นเองเรียบร้อยแล้วครับ ma ต่อ me ก็มีค่าเป็นใครครับ4นั่นเองครับจบแล้วครับบอกว่าการไฟฟ้าก็คือเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานเป็นอินฟราสตรัคเจอร์เพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจของประเทศเราจะเข้มแข็งได้จะดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติมาได้พลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งนี้วันนี้ผมคิดว่าการไฟฟ้าส่วนภาคเราทำไว้หมดแล้วแต่สิ่งที่ตอนนี้ที่การไฟฟ้าส่วนภาคเราทำมากกว่าคือเราให้คุณภาพชีวิตกับของคนไทยเรามีสโลแกนหรือมีมอตโต้ของเราก็คือสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทยวันนี้ทั้งสองอย่างนี้เราดำเนินการควบคู่กันไปสำคัญก็คือเราจะต้องทำให้การใช้พลังงานไฟฟ้าพวกนี้เป็นไปอย่างต่อเนื่องไฟจะต้องไม่ดับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับจะต้องมีบุคลากรมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องมาคอยดูแลบำรุงรักษา
ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีชุดนะครับปฏิบัติงานเรียกว่าชุดฮอตไลน์ซึ่งสามารถที่จะไปทำงานกับระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ดับไฟซึ่งถ้าบอกว่าต้องเป็นบุคลากรซึ่งต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ใช้เครื่องมือเป็นพิเศษผู้บริหารก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนี้ก็เลยมีการก่อตั้งโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตบุคลากรของเราขึ้นมาเองการที่เราสามารถจะผลิตบุคลากรขึ้นมาเองเนี่ยแล้วมันก็จะตอบสนองความต้องการของเราได้แล้วก็เป็นการประหยัดเงินของประเทศด้วยเราไม่ต้องมา import นะครับบุคลากรจากต่างประเทศนะครับเพียงแต่อาจจะต้อง import เครื่องไม้เครื่องมือแต่แล้วเมื่อเรามีบุคลากรแล้วก็เราก็สามารถที่จะผลิตอุปกรณ์มาตอบสนองความต้องการของเราได้ตลอดระยะเวลาประมาณ40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเราสามารถที่จะผลิตบุคลากรที่จะมาตอบโจทย์ต่อวัตถุประสงค์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้บุคลากรพวกนี้เป็นบุคลากรที่มีคุณค่ายิ่งสามารถที่จะดูแลแล้วก็ซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับทั้งเชิงเป็น preventive maintenance นะครับหรือ corrective นะครับเพื่อที่จะดูแลให้การจ่ายไฟของการไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำงานได้อยู่ตลอดต่อเนื่องตลอดเวลาแล้วก็สิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการที่ผมทำงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็คือผมว่าผมได้มีโอกาสในการนำที่จะนำความเจริญนะครับไปยังท้องถิ่นไม่ว่าท้องถิ่นนั้นจะอยู่ในภูมิภาคไหนก็แล้วแต่เราได้เห็นรอยยิ้มที่เราสัมผัสได้เป็นครั้งแรกเพื่อเขาได้มีไฟฟ้าใช้แล้วจากนั้นสิ่งที่เราเห็นต่อก็คือคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นครับเด็กนักเรียนมีไฟฟ้าใช้ในการอ่านหนังสือในตอนกลางคืนหรือไปใช้ในการเรียนที่โรงเรียนสามารถใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ตเพราะงั้นยังไม่พอครับเราเห็นเรื่องของเศรษฐกิจในทุกที่ที่พลังงานไฟฟ้าไปถึงเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นครับความเป็นอยู่ของประชากรดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมถึงว่านี่คือเราภาคภูมิใจมากว่าเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขสร้างความเจริญให้กับประชาชนและก็ประเทศชาติเพราะฉะนั้นผมมองว่านี่คือโอกาสสำหรับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องการที่จะมีความรู้ทางด้านช่างและต้องการที่จะมีอาชีพที่มั่นคงก็สามารถที่จะเลือกเข้ามาเรียนที่โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับแล้วผมมั่นใจว่าคุณไม่ผิดหวังถ้าคุณจบหรือสำเร็จจากที่นี่นะครับเพราะคุณจะได้ทั้งความรู้ติดตัวไปทำงานแล้วคุณก็จะได้อนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราข้ามมาข้อง่ายๆกันบ้างในข้อที่19ครับคลายเครียดครับมาดูโจทย์ข้อที่19กันนิดนึงข้อนี้นี่นะครับเป็นข้อสอบปีล่าสุดเหมือนกันครับน้องเป็นข้อสอบเรื่องคลื่นง่ายๆครับเป็นเรื่องของแสงและการมองเห็นเขาบอกว่างี้นักเรียนคนหนึ่งครับเขาบอกว่ามีการมองเห็นสีเป็นปกติมองเห็นสีเป็นปกติหมายความว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นโรคตาบอดสีนะก็คือเห็นทุกอย่างเป็นสีที่ถูกต้องชัดเจนครับทีนี้โจทย์บอกว่าทำการสังเกตวัตถุภายใต้แสงสีต่างๆได้ผลดังตารางนี้ครับเขาก็ฉายแสงเข้าไปเช่นอันแรกครับฉายแสงสีแดงเห็นวัตถุเป็นสีแดงฉายแสงสีน้ำเงินเห็นวัตถุเป็นสีน้ำเงินฉายแสงสีเขียวผ่านแผ่นกรองแสงสีน้ำเงินเห็นวัตถุเป็นสีดำฉายแสงสีขาวผ่านแผ่นกรองสีเขียวเห็นวัตถุเป็นสีเขียวโจทย์ถามว่ากำหนดให้แผ่นกรองสีที่ใช้เนี่ยมีคุณภาพสูงครับการผสมแสงสีปฐมภูมิเป็นไปดังภาพครับจากข้อมูลครับถ้ามองแสง A ภายใต้แสงขาวครับจะเห็นเป็นสีใดน้องเริ่มกันเลยเขาบอกว่างี้ครับตาของคนเราครับทางบ้านมาคุยกันครับเรามีตากี่คู่ครับตอบเลยครับทางบ้านตอบ2คู่นะครับขอบคุณมากเดินมาเป็นสับปะรดเลยนะครับ เรามีตาคู่เดียวถูกไหมแล้วตาของเราเนี่ยวันนี้ถ้าพี่เจลควักมาก่อนเลยนะควักมาก่อนเลยนะครับนี่คือลูกตาครับลูกตาเราเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้ถูกต้องไหมข้างหน้านี่นะครับมันจะมีกระจกตาแล้วก็เลนตาเลนที่อยู่ในหน้าดวงตาของเราเลนตาของเราเนี่ยเป็นเลนนูนหรือเลนเว้าตอบพร้อมกันครับทางบ้านเลนที่อยู่ที่ลูกตาของเราเนี่ยเป็นเลนนูนหรือเลนเว้าทางบ้านตอบคำตอบเป็น
เป็นเยี่ยมครับเป็นเลนนูนครับหลายคนตอบเลนเว้าเดินมาตายุบเข้าไป ต้องไปหาหมอแล้วนะครับน้องในตาเราเป็นเลนนูนครับแล้วเราจำได้ตอนเป็นเด็กคุณครูจะให้หนูเอาแว่นขยายไปอันนึงใช่ไหมแว่นขยายคุณครูจะให้เอาไปรวมแสงครับเผาใบไม้จำได้ไหมตอนเด็กอ่ะเพราะว่าเลนนูนมันทำหน้าที่หักเหแสงแล้วเอาแสงไปรวมกันครับเหมือนกันเลยครับในตาเราครับแสงเนี่ยนะครับผ่านเลนตาเราครับและมันจะไปรวมกันที่จุดหนึ่งครับจุดนั้นเป็นจุดที่เอาไว้ใช้รับภาพเราเรียกจุดนี้ว่าเรตินาครับค่อยๆไปเรื่อยจุดนี้เราเรียกว่าเรตินาประเด็นก็คือที่เรตินานี่นะครับมันจะมีเซลล์ประสาทครับที่ส่งสัญญาณภาพไปที่ไหนครับ1สมองหรือ2ปลายเล็บเท้าครับปลายเล็บเท้าเพอเจอแล้วครับสมองครับน้องซึ่งไอเซลล์ประสาทรูปกลวยนี่นะครับเราเรียนชีวะมาแล้วมันจะมี2แบบเนาะอันที่1ก็คือเซลล์รูปแท่งใช่ไหมครับเซลล์ประสาทรูปแท่งครับกับอีกอันนึงคือเซลล์ประสาทรูปกลวยเซลล์ประสาทมี2แบบนะไม่ใช่มีกลวย2แบบขอโทษเซลล์ประสาทมี2แบบอันที่1คือแท่งอันที่2คือกลวยครับพี่คะอะไรคือเซลล์ประสาทรูปแท่งน้องครับเซลล์ประสาทรูปแท่งเนี่ยนะครับมันเอาไว้ใช้รับความรู้สึกมืดสว่างขาวดำครับเดินมาเห็นหน้าเพื่อนดำปี่เลยครับเดินมาเห็นหน้าเพื่อนดำปี่เลยครับแปลว่าเซลล์ประสาทรูปแท่งเป็นไงทำงานได้ดีเยี่ยมเห็นไหมทันไหมในขณะที่เรามองเห็นสีต่างๆได้อย่างข้างหลังเนี่ยเป็นสีอะไรครับทางบ้านมองเห็นไหมครับเป็นสีชมพู น่าจะมีใครตาบอดสีแล้วนะครับเป็นสีเขียวเป็นสีม่วงเป็นสีหลายสีแบบนี้ได้เนี่ยเพราะเซลล์ประสาทรูปกลวยครับในตาเราจะมี3กลวยครับที่เอาไว้รับแสงอันที่1คือกลวยเขียวอันที่2ครับคือกลวยแดงและอันที่3ครับคือกลวยน้ำเงินครับเดาได้ไหมเซลล์ประสาทรูปกลวยเขียวรับแสงสีเขียวดิกลวยแดงรับแสงสีแดงครับและกลวยน้ำเงินรับแสงสีน้ำเงินทำไมต้องเป็นกลวยเขียวกลวยแดงกลวยน้ำเงินเพราะแสงสีหลักหรือแสงสีปฐมภูมิบนโลกใบนี้ที่เอามาผสมกันเป็นแสงสีต่างๆได้เนี่ยมันจะมี3เฉด3แสงสีด้วยกันอันที่1คือสีแดงครับเรดครับถูกไหมเราเคยเรียกว่าเรดถูกไหมสีแดงครับเรดขออนุญาตเขียนนิดนึงครับในขณะที่สีเขียวครับเราเรียกว่าอะไรครับกรีนครับและสีน้ำเงินเราเรียกว่าอะไรครับบลูครับมันคือการผสมแสงสีกันในระบบที่เราเรียกว่า RGB ก็คือ Red Green Blue นั่นเองครับซึ่งการผสมแสงสีทุกคนดูตารางนี้ให้ดีนะคือข้อสอบเนี่ยเขาใจดีกับเรามากทำไมถึงบอกว่าใจดีครับเพราะเขาให้รูปนี้มาด้วยเพราะฉะนั้นนี่นะครับมาช่วยพี่เจลครับแดงบวกเขียวได้เหลืองครับแดงบวกน้ำเงินได้สีม่วงครับน้ำเงินบวกเขียวได้เป็นสีฟ้าครับแดงเขียวเหลืองแดงน้ำเงินม่วงน้ำเงินเขียวฟ้าไปต่อครับแดงเขียวน้ำเงินรวมกัน3สีรวมกันจะได้เป็นแสงขาวเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะครับแสงขาวประกอบไปด้วยแสงสีปฐมภูมิครับน้องกี่อันด้วยกันครับ3อันด้วยกันคือสีแดงเขียวแล้วก็น้ำเงิน RGB Red Green Blue นั่นเองครับทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรครับเอาแสงสีส่องเข้าไปที่วัตถุเห็นเนี่ยเป็นดังแลบเลยเป็นการทดลองนี้เลยเขาถามว่ามองวัตถุ A ภายใต้แสงขาวเนี่ยจะเห็นเป็นสีอะไรอันดับแรกก่อนขออนุญาตเลื่อนตรงนี้ครับขออนุญาตเลื่อนตรงนี้นิดนึงอันดับแรกครับน้องจะต้องรู้ก่อนว่าเรามองเห็นวัตถุเป็นสีเขียวเพราะอะไรเพราะวัตถุมันสะท้อนแสงสีเขียวเข้าตาเราครับน้องฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะเรามองเห็นวัตถุต่างๆบนโลกใบนี้ได้นี่นะครับเพราะแสงมันตกกระทบวัตถุและสะท้อนเข้ามาที่ตาเราจริงไหมทีนี้พี่เจียวก็เลยถามต่อว่าเรามองเห็นวัตถุเป็นสีเขียวได้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันตกกระทบวัตถุแล้ววัตถุมันก็สะท้อนแสงสีเขียวเข้าตาเราได้เรามองเห็นเป็นแสงสีแดงเห็นวัตถุเป็นสีแดงเนี่ยเพราะแสงสีแดงเนี่ยมันสะท้อนจากวัตถุเข้ามาที่ตาเราทีนี้สิ่งที่เราควรรู้มี2อันครับอันที่1ครับวัตถุสีอะไรก็ตามมันจะสะท้อนเฉพาะแสงสีนั้นเช่นพี่เจลเขียนนะเช่นพี่เจลมีวัตถุก้อนหนึ่งเป็นสีเขียวครับทางบ้านนึกภาพตามพี่เจลมีวัตถุก้อนหนึ่งเป็นสีเขียววันนี้พี่เจลเอาแสงสีแดงตกกระทบวัตถุครับคำถามครับวัตถุเป็นสีเขียวนะครับพี่เจลเอาแสงสีแดงมาตกกระทบวัตถุนะครับถามว่าวัตถุจะสะท้อนแสงสีอะไรออกไปครับตอบครับ
คำตอบคือไม่สะท้อนครับการไม่สะท้อนก็คือเราจะมองเห็นวัตถุเป็นสีอะไรครับสีดำฟังใหม่นะเนื่องจากมันเป็นสีเขียวครับวัตถุสีเขียวจะสะท้อนได้เฉพาะแสงสีเขียวครับน้องเอาแสงสีแดงมาส่องไหนเขียวอะแสงสีแดงฉันต้องการแสงสีเขียววัตถุสีเขียวเกี้ยวกาดแล้วพูดขึ้นมาฉันอยากได้แสงสีเขียวดันเอาแดงมาไม่เอาโกรธครับไม่สะท้อนอะไรออกไปเลยนึกออกไหมเอาใหม่วัตถุเดิมเลยครับน้องเป็นเขียวเหมือนเดิมสมมุตินะเป็นวัตถุสีเขียวเหมือนเดิมครับนะพี่เจลเอาแสงสีน้ำเงินแล้วกันเอาแสงสีน้ำเงินครับมาตกกระทบวัตถุสีเขียวเราจะเห็นแสงอะไรสะท้อนออกไปคำตอบเป็นทางบ้านช่วยคิดคำตอบคือไม่มีอะไรสะท้อนออกไปเหมือนกันครับเราก็เลยเห็นวัตถุนี้เป็นสีดำฉันเป็นสีเขียวฉันเป็นวัตถุสีเขียวฉันจะสะท้อนออกไปได้ต้องเป็นแสงสีเขียวเท่านั้นขอแสงสีเขียวให้ฉันดันเอาสีน้ำเงินเข้ามาโกรธไม่สะท้อนอะไรออกไปเลยเราก็เลยเห็นวัตถุนี้เป็นสีดำเห็นย่างลองเอาใหม่สักอันนึงเล่นนะพี่เจลบอกว่าวัตถุนี้เป็นสีขาวพี่เจลมีวัตถุก้อนหนึ่งเป็นสีขาวครับขาววันนี้พี่เจลเอาสีแดงครับมาตกกระทบวัตถุสีขาวคำถามครับจะเห็นวัตถุสีขาวเป็นสีอะไรคำถามแรกก่อนวัตถุสีขาวสะท้อนสีอะไรออกไปครับสีขาววัตถุสีอะไรก็ตามเนี่ยมันจะสะท้อนแสงสีเหมือนกับตัวมันเองเพราะฉะนั้นถ้าพี่เจลเป็นวัตถุสีขาวแสงสีที่จะสะท้อนออกไปได้ก็คือแสงขาวซึ่งเราจำได้ว่าแสงขาวมันประกอบไปด้วยกี่สี3สีด้วยกันก็คือเรดกรีนแล้วก็บลูเพราะฉะนั้นเนี่ยสีขาวเนี่ยมันมีทุกอันไม่ว่าใครมาก็ตามถ้าเป็นสีขาวนะมันจะสะท้อนออกหมดเพราะสีขาวคือมีหมดเป็นตัวแม่เป็นตัวมัมนึกออกไหมครับมีทุกอันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงขาวครับเมื่อเอาแดงเข้ามาครับมันก็สะท้อนแดงออกไปได้ครับเพราะในแสงขาวในวัตถุสีขาวมันก็มีสีแดงประกอบด้วยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนี่นะครับวันนี้น้องใส่เสื้อสีขาวนึกภาพดิถ้าเราใส่เสื้อสีขาวนะเราใส่เสื้อสีขาวนะแล้วเราก็ไปยืนในผับก็ได้ครับไปยืนในผับก็ได้พอเรายืนในผับปุ๊บถ้าเขาส่องไฟสีแดงเข้ามาที่เสื้อสีขาวของเรานะเราจะเห็นเสื้อเป็นสีแดงครับเพราะสีขาวมันสะท้อนได้ทุกสีเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุสีอะไรก็จะสะท้อนแสงสีตรงกับวัตถุสีนั้นเดาได้ไหมแล้วถ้าวัตถุเป็นสีดำอะสีดำก็คือไม่สะท้อนอะไรออกไปเลยเขาก็เลยบอกว่าวัตถุสีดำเนี่ยมันดูดกลืนทุกแสงสีทันไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครใส่เสื้อสีดำเนี่ยมันจะล้อเนี่ยมันดูดกลืนทุกอันเลยไม่สะท้อนออกไปเลยเข้าใจยังเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่นะครับมาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยมีวัตถุ1อันครับพี่เจลไม่รู้นะวัตถุของพี่เจลเนี่ยเป็นสีอะไรนะแต่เขาบอกว่าถ้าฉายสีแดงไปที่วัตถุนี้ครับเราจะเห็นวัตถุเป็นสีแดงแสดงว่าวัตถุก้อนนี้มีแนวโน้มแล้วนะมีแนวโน้มที่จะเป็นวัตถุสีแดงนะเพราะมันสะท้อนแดงออกไปได้เห็นยังเอาใหม่ครับการทดลองยังไม่จบครับน้องเพราะการทดลองในข้อนี้เขายังบอกต่อด้วยครับว่าถ้าฉายแสงสีน้ำเงินไปที่วัตถุครับพี่เจลวาดรูปไปครับฉายแสงสีน้ำเงินไปที่วัตถุครับปรากฏว่าเราเห็นวัตถุก้อนนี้เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันก็แปลว่าวัตถุก้อนนี้มันสะท้อนสีน้ำเงินได้เห็นยังเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่นะครับแนวโน้มวัตถุของเราเนี่ยไปแล้ววัตถุของเราข้างในต้องมีสีแดงวัตถุของเราข้างในต้องเป็นแสงสีน้ำเงินแน่ๆจริงป่ะเพราะมันสะท้อนได้ทั้งแดงสะท้อนได้ทั้งน้ำเงินไปต่อครับเขาบอกว่าฉายแสงสีเขียวผ่านแผ่นกรองสีน้ำเงินน้องดูนี่นะฉายแสงเขียวนะครับพี่เจลขออนุญาตวาดรูปนะฉายแสงเขียวไปแล้วอันนี้คือแสงเขียวครับแสงเขียวก็คือกรีนครับผ่านแผ่นกรองสีน้ำเงินครับปึ๊บแผ่นกรองสีน้ำเงินหมายความว่าอะไรทางบ้านช่วยคิดไอ้คำว่าแผ่นกรองแปลว่ากั้นไว้ไงแผ่นกรองสีน้ำเงินแปลว่าเราให้แค่ใครผ่านไปได้สีน้ำเงินถูกต้องป่ะถูกไหมแผ่นกรองสีน้ำเงินเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแผ่นกรองสีน้ำเงินแปลว่ามันกรองให้เฉพาะสีน้ำเงินเนี่ยเข้ามาข้างในได้ดังนั้นถ้าน้องส่องสีเขียวไปที่แผ่นกรองสีน้ำเงินคำถามมีแสงอะไรทะลุออกไปไหมไม่มีมันจะให้แค่น้ำเงินผ่านไงเขียวเนี่ยไม่ได้มีน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่เห็นแสงอะไรออกไปเลยหรือพูดง่ายๆก็คือเราจะเห็นวัตถุเป็นสีอะไรครับสีดำทันไหมและสุดท้ายโจทย์บอกต่อครับว่าฉายแสงสีขาวผ่านแผ่นกรองเขียวไปนี่คือวัตถุครับวัตถุนะสุดท้ายฉายแสงขาวขออนุญาตเขียนเป็นลำแสงแบบนี้แล้วกันเนาะ
แสงขาวนะซึ่งแสงขาวเนี่ยผ่านแผ่นกองเขียวพี่เจลขออนุญาตวาดรูปไหนตอบพี่เจลนิดนึงได้ไหมครับแสงขาวประกอบไปด้วยกี่สีครับ3แสงสีด้วยกันเพราะฉะนั้นพี่เจลวาดรูปไปเลยฉายแสงขาวไปยังแผ่นกองเขียวแสงขาวประกอบไปด้วย3อันด้วยกันก็คือ red green แล้วก็ blue ครับ red green แล้วก็ blue นั่นเองครับ red green แล้วก็ blue ครับน้องอ้าวมาดูกันเลยนะมี red มี green มี blue 3อันวิ่งเข้ามานะครับอย่างที่บอกแสงขาวทุกคนต้องรู้นะแสงขาวคือมี3อันนะใครผ่านได้ใครผ่านได้ใครผ่านได้เขียวผ่านได้คนเดียวครับเขียวผ่านได้คนเดียวเพราะอะไรแผ่นกองเขียวยอมให้เขียวผ่านอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพอเขียวผ่านไปโจทย์บอกว่าเห็นวัตถุเป็นสีเขียวก็แสดงว่าวัตถุก้อนนี้มันสะท้อนแสงสีเขียวได้ด้วยวิเคราะห์โจทย์เลยนะวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ดีๆนะวัตถุเป็นสีอะไรไม่รู้แหละเอาสีแดงมาเห็นเป็นสีแดงแปลว่ามันสะท้อนสีแดงออกไปแปลว่าตัวมันเองเนี่ยต้องมีสีแดงใช่ไหมครับไปต่อครับใช้แสงสีน้ำเงินเข้าไปที่วัตถุเห็นเป็นสีน้ำเงินก็แปลว่ามันสะท้อนแสงสีน้ำเงินได้ตัวมันเองต้องมีสีน้ำเงินด้วยจริงบ้างไปต่อครับใช้แสงเขียวผ่านแผ่นกรองน้ำเงินไม่มีอะไรเข้าไปเลยเพราะมันกรองน้ำเงินมันไม่ได้กรองเขียวก็เลยเห็นวัตถุเป็นสีดำสุดท้ายครับฉายแสงขาวคือมาหมดเลยคือแดงเขียวน้ำเงินผ่านแผ่นกรองเขียวก็ไปได้แค่เขียวมันสะท้อนหรือเห็นเป็นสีเขียวนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุก้อนนี้สามารถสะท้อนได้ทั้งสีแดงสีน้ำเงินและสีเขียวตอบพร้อมกันครับวัตถุสีอะไรสะท้อนแสงสีได้ทุกสีคำตอบเป็นวัตถุสีขาวนั่นเองตอบข้อ2จบแล้วครับทางบ้านทันไหมทันนะเพราะฉะนั้นนี่นะครับถ้าน้องทันนะครับย้อนกลับมาอีกข้อหนึ่งครับมีอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจจริงๆมีหลายเรื่องน่าสนใจนะมีหลายเรื่องน่าสนใจนะน้องเปิดให้พี่เจลนิดนึงในหน้าที่20ครับ20เนี่ยนะครับเป็นหัวข้อหนึ่งที่ออกข้อสอบบ่อยมากและออกทุกปีครับมาคลื่นพูดถึงคลื่นมีคุณสมบัติกี่ตัวด้วยกันครับ4ตัวด้วยกันสะท้อนหักเหแทรกสอดเลี้ยวเบรคลื่นไปเจอสิ่งกีดขวางนึกสภาพตัวเราครับน้องวิ่งไปเจอกำแพงเป็นไงครับเด้งกลับมาเกิดการสะท้อนครับจริงป่ะน้องขับรถจากถนนเรียบครับไปยังถนนขรุขระครับความเร็วรถเป็นไงเปลี่ยนรถวิ่งได้ช้าลงความเร็วเปลี่ยนบางครั้งมีการเบี่ยงเบนมีทิศเปลี่ยนแปลงเราเรียกว่าเกิดการหักเหคลื่นมารวมตัวกันเกิดการแทรกสอดแล้วคลื่น2ขบวนเลี้ยวได้ไม่ได้คลื่น2ขบวนดิคลื่นเลี้ยวผ่านสิ่งกีดขวางได้เกิดการเลี้ยวเบนวันนี้ครับพี่เจลขอมาเน้นในเรื่องของการหักเหครับเพราะการหักเหออกสอบบ่อยมากการหักเหคือการเบี่ยงเบนคลื่นจะเกิดการหักเหเมื่อมีตัวกลางเปลี่ยนครับไปเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่คลื่นเกิดการหักเหนะครับแปลว่าคลื่นของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวกลางครับซึ่งการหักเหอาจจะทำให้ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเบี่ยงเบนได้นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือมันอาจจะไม่ได้เบี่ยงเบนก็ได้มันอาจจะมีทิศเดิมก็ได้ครับสำคัญที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวกลางเปลี่ยนมันจะส่งผลให้อัตราเร็วคลื่นและความยาวคลื่นหรือแลมด้าเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนไปด้วยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวกลางเปลี่ยนนะครับอัตราเร็วคลื่นกับความยาวคลื่นมันจะเปลี่ยนครับเพราะอัตราเร็วคลื่นจะขึ้นกับชนิดตัวกลางนะครับแต่มีอย่างหนึ่งซึ่งข้อสอบมันชอบเล่นและน้องจำไว้เลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนตัวกลางครับมีอย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแน่นอนคือความถี่ครับความถี่จะต้องคงเดิมตลอดครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความถี่เหมือนเดิมนะครับน้องที่ความถี่เหมือนเดิมเพราะความถี่มันขึ้นกับแหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ยนะครับมันผ่านตัวกลางต่างกันมันคือคลื่นเดิมครับน้องมันคือคลื่นอันเดิมแต่มันแค่เปลี่ยนตัวกลางทันป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความถี่จะต้องคงเดิมพอรู้ว่าความถี่คงเดิมปุ๊บน้องสบายมากครับความถี่คงเดิมมาดูการหักเหครับสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการหักเหพี่เจลขออนุญาตขยายรูปเส้นแนวนอนที่น้องเห็นตัวนี้เขาเรียกว่าแนวรอยต่อครับเส้นแนวนอนตัวนี้เราเรียกแนวรอยต่อครับน้องเป็นแนวรอยต่อระหว่างตัวกลางที่1กับตัวกลางที่2อาจจะเป็นน้ำกับอากาศก็ได้หรืออาจจะเป็นอากาศกับน้ำก็ได้โดยที่ฟังให้ดีนะเส้นที่ลากตั้งฉากกับแนวรอยต่อไอ้เส้นนี้ครับเราจะเรียกว่าเป็น normal line ครับน้องหรือเส้นปกติทันไหมเราเรียกตัวนี้ว่าเป็น normal line หรือเส้นปกติสิ่งที่น้องควรรู้สมมุติพี่เจลให้คลื่นมาครับมีคลื่นวิ่งมา1อันครับ
รังสีที่เข้ามาตกกระทบกับแนวรอยต่อเราเรียกรังสีตกกระทบครับน้องโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันควรจะวิ่งเป็นเส้นตรงต่อไปเหมือนเดิมจริงไหมคลื่นควรจะเคลื่อนที่ต่อไปในทิศเดิมจริงไหมถ้ามองเป็นเลเซอร์ถ้าน้องมองเป็นแสงแสงก็ควรจะวิ่งเป็นเส้นตรงแต่มันไม่ตรงครับมันมีการเบี่ยงเบนเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากผลของตัวแปรที่เปลี่ยนไปทันป่ะรูปที่1ครับการหักเหที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับน้องมันมีการหักเหแล้วเบี่ยงเบนเข้าหาเส้นปกติพี่เจลจะเรียกการหักเหแบบนี้ว่าเป็นการหักเหแบบเบนเข้าทันไหมในชีทเขียนมาให้แล้วนะเราเรียกการหักเหแบบนี้ว่าเป็นการหักเหแบบเบนเข้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หักเหแบบเบนเข้าจะพบว่ามุมหักเหเนี่ยนะครับมันจะน้อยกว่ามุมตกกระทบทันป่ะในขณะที่การหักเหของพี่เจลครับไปต่อนะการหักเหของพี่เจลเนี่ยนะครับถ้ามุมตกกระทบมันน้อยกว่ามุมหักเหหรือมุมหักเหมันเยอะกว่าครับเราจะเรียกว่าเป็นการหักเหแบบเบนออกครับน้องแล้วอย่าไปจำนะว่าการหักเหต้องเปลี่ยนทิศเพราะในบางครั้งการหักเหมันก็มีทิศเดิมเมื่อรังสีตกกระทบครับน้องมันตกกระทบตั้งฉากกับแนวรอยต่อแบบนี้เมื่อรังสีตกกระทบมันตกกระทบตั้งฉากกับแนวรอยต่อแบบนี้นะครับการหักเหที่เกิดขึ้นครับมันจะเป็นการหักเหที่มันมีทิศเหมือนเดิมต่อไปเรื่อยๆพี่เจลจะเรียกการหักเหแบบนี้ว่าเป็นการหักเหแบบไม่เบนนั่นเองครับแล้วทุกครั้งที่น้องเจอโจทย์ในเรื่องการหักเหนะครับเราจะต้องคำนวณโดยใช้กฎของสเนลเดี๋ยวเรามาพูดกันทีนี้มันมีคำหนึ่งครับที่ข้อสอบมันชอบเล่นคือคำว่ามุมวิกฤตมุมวิกฤตคืออะไรพี่เจลขอสรุปเร็วๆมุมวิกฤตเขาเขียนย่อด้วยเซตา C critical angle critical ก็แปลว่าวิกฤตเคยเล่นเกมไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำท่า critical ได้เนี่ยเราจะได้คะแนนเยอะครับเนาะครับไปเรื่องเกมแล้วนะครับมุมวิกฤตคืออะไรมาดูนี่นิดนึงเขาบอกว่างี้มุมวิกฤตมันคือมุมตกกระทบครับที่ทำให้มุมหักเหเป็น90องศาเขียนเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มุมหักเหเป็น90นะครับน้องเราจะเรียกมุมตกกระทบครับที่ทำให้มุมหักเหเป็น90ว่าเป็นมุมวิกฤตเอาใหม่อีกรอบนะมุมวิกฤตเป็นชื่อของมุมตกกระทบนะครับแต่เป็นมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเป็น90องศาดูรูปนิดนึงครับไปกันเลยเมื่อเราให้มุมตกกระทบครับเป็นมุมวิกฤตครับพี่เจลขอดูรูปกลางก่อนนะเนี่ยสมมติเนี่ยคือมุมตกกระทบข้อนี้เป็นแสงนะแสงของเราเคลื่อนที่จากอันที่1ไปอันที่2นะครับน้องไปแล้วนะเมื่อเราให้มุมตกกระทบครับเป็นมุมวิกฤตครับน้องครับทันป่ะเมื่อเราให้มุมตกกระทบครับเป็นมุมวิกฤตครับมุมหักเหที่เกิดขึ้นมันจะเป็น90องศาเลยครับน้องทันไหมเพราะมุมวิกฤตคือชื่อของมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเป็น90ไปต่อครับข้างล่างคือตัวกลางที่1ครับถ้ามุมตกกระทบมันมากกว่ามุมวิกฤตเกิดอะไรขึ้นฟังไว้เลยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มุมตกกระทบมันมากกว่ามุมวิกฤตครับมันจะไม่เกิดการหักเหแล้วครับน้องแต่มันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดซึ่งน้องต้องห้ามลืมนะว่าการสะท้อนกลับหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับมันต้องเป็นไปตามกฎการสะท้อนนั่นคือพี่เจลเขียนนะมุมตกกระทบจะต้องเท่ากับมุมสะท้อนนั่นเองครับทันไหมเริ่มใหม่นะครับน้องมุมวิกฤตคือมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเป็น90ถ้ามุมตกกระทบเยอะกว่ามุมวิกฤตจะไม่เกิดการหักเหแล้วแต่มันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดทันไหมพี่คะแล้วถ้ามุมตกกระทบมันน้อยกว่ามุมวิกฤตล่ะก็เกิดการหักเหปกติครับแต่การหักเหที่เกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นการหักเหแบบเบนออกครับนึกภาพตามครับถ้ามุมตกกระทบของเราครับน้อยกว่ามุมวิกฤตครับเพิ่มมุมเรื่อยๆครับรังสีหักเหก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ามุมตกกระทบเป็นมุมวิกฤตเมื่อไหร่มุมหักเหจะเยอะสุดและเป็น90ครับน้องและถ้าเราให้มุมตกกระทบมากกว่ามุมวิกฤตมันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดนั่นเองทีนี้สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะกลับกันในวันนี้ครับมุมนี่นะครับมันจะมีความสัมพันธ์กับตัวแปรต่างๆครับเขียนเลยถ้ามุมมากความเร็วของคลื่นในตัวกลางนั้นก็จะมีค่ามากความยาวคลื่นในตัวกลางนั้นก็จะมีค่ามากแต่ดัชนีหักเหครับของตัวกลางนั้นครับน้องมันจะมีค่าน้อยในขณะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มุมมันน้อยครับอัตราเร็วก็จะมีค่าน้อยตามด้วยครับและความยาวคลื่นของตัวกลางในตัวกลางที่มุมน้อยกว่าเนี่ยนะมันก็จะมีค่าน้อยครับแต่ดัชนีหักเหจะมีค่าเป็นไงครับมา
ดัชนีหักเหเป็นค่าประจำการหักเหนะประจำแต่ละตัวกลางดังนั้นถ้าพี่เจลถามน้องนิดหนึ่งดูรูปนี้มุมวิกฤตคือมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเป็น90จากการมองเลยตอบเลยจะเกิดมุมวิกฤตได้เนี่ยมุมวิกฤตเป็นการหักเหแบบเบนอะไรครับอันนี้เบนออกนะเขียนเบนออกเบนออกแปลว่าอะไรตอนแรกมุมน้อยตอนหลังมุมเยอะถูกต้องไหมมุมวิกฤตเนี่ยตอนแรกมุมต้องน้อยครับตอนหลังมุมต้องมากครับน้องดังนั้นตอบพี่เจลเลยครับตอนแรกมุมน้อยตอนหลังมุมมากแปลว่าอะไรครับอัตราเร็วขึ้นในตัวกลางที่1ต้องน้อยอัตราเร็วขึ้นในตัวกลางที่2หรือตอนหลังต้องมากตามมุมเลยไงแสงเคลื่อนที่จากมุมน้อยไปมุมมากตัวกลางของเราก็ต้องอัตราเร็วน้อยไปอัตราเร็วมากความยาวขึ้นก็ต้องเป็นไงด้วยน้อยไปมากใช่ไหมครับแต่ดัชนีหักเหต้องมากไปน้อยนั่นเองครับทันไหมแล้วสิ่งที่เราควรรู้นิดเดียวพอแล้วนะดัชนีหักเหเนี่ยนะครับบนโลกมีหลายตัวครับ3ตัวที่เราต้องจำให้ได้น้องอันที่1ครับ n อากาศครับ n อากาศคือ1ครับในขณะที่ n น้ำครับคือ4ส่วน3ครับน้องและดัชนีหักเหของแก้วครับคือ3ส่วน2ครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้รู้จักมุมวิกฤตรู้แค่นี้เก็บ1คะแนนได้แล้วครับไปครับมาดูโจทย์1ข้อน้องดูข้อ18เป็นข้อสอบปีก่อนหน้าปีล่าสุดปีที่แล้วครับเขาบอกว่างี้เมื่อฉายแสงเลเซอร์ครับเซเลอร์มูนมาได้ไงนะครับฉายแสงเลเซอร์ครับเข้าสู่แท่งพลาสติกรูปครึ่งวงกลมตามแนวรัศมีครับแสงเลเซอร์ที่ออกจากระนาบมีมุมวิกฤตคือ30นี่ไงมุมวิกฤตแสดงว่ามุมหักเหต้องเป็นเท่าไหร่นะ90องศานั่นเองถูกต้องไหมครับโจทย์บอกแบบนี้ครับว่าอัตราเร็วแสงในแท่งพลาสติกต้องมีค่ากี่เมตรต่อวินาทีและถ้าให้แสงเลเซอร์เดิมนะเคลื่อนที่จากแท่งพลาสติกไปยังอากาศนะด้วยมุมตกกระทบน้อยลงเป็น20ฟังให้ดีนะถ้ามุมตกกระทบมากกว่ามุมวิกฤตเกิดการสะท้อนกลับหมดใช่ไหมครับน้องแต่ถ้ามุมตกกระทบเหลือ20ครับน้องจำได้เปล่าถ้ามุมตกกระทบน้อยกว่ามุมวิกฤตมันจะเกิดการหักเหครับแล้วการหักเหที่เกิดขึ้นเป็นการหักเหแบบอะไรด้วยแบบเบนออกคำว่าเบนออกก็คือมุมหักเหจะต้องเป็นไงครับมากกว่า20องศาเพราะฉะนั้นพี่เจลดูช้อยก่อนถ้าตอนหลังให้แสงตกกระทบด้วยมุม20แสงจะหักเหด้วยมุมที่มากกว่า20ครับเพราะฉะนั้นข้อที่เป็นไปได้ไม่2ก็4ครับไม่2ก็4สมมุติเราแบบว่าไม่มีความรู้อะไรเลยนะ2หรือ4คำตอบคือ2ครับทำไมน้องตอบ2น้องพี่ถามนิดนึงนะแสงมันเคลื่อนที่จากพลาสติกไปอากาศความเร็วเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพราะความเร็วมันขึ้นกับชนิดตัวกลางจำได้ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวกลางเปลี่ยนจะทำให้ความเร็วเปลี่ยนแล้วเกิดการหักเหดังนั้นไม่มีทางครับที่ความเร็วของแสงในอากาศกับความเร็วของแสงในแท่งเลเซอร์มันจะเท่ากันทันบ้าเพราะฉะนั้นในอากาศเนี่ยถ้าความเร็วเป็น3คูณ10กำลัง8ในแท่งพลาสติกต้องไม่ใช่3คูณ10กำลัง8แน่ๆนี่น้องตัดช้อยแล้วตอบข้อ2ได้เลยเห็นบ้าวันนี้ครับพี่เจลจากบ้านครูเจลครับต้องลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับมีคำถามสงสัยนะครับสามารถเข้ามาคุยกันได้ที่ www.etvthai.tv นั่นเองครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้น้องได้คะแนนเต็มที่ในการสอบที่จะมาถึงครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการติวเข้มเติมเต็มความรู้สำหรับวันนี้นะครับน้องๆคนไหนที่ตามไม่ทันหรือว่าอยากดูย้อนหลังนะครับตามเข้ามาดูได้ที่ www.etvthai.tv นะครับมีหลากหลายวิชาให้น้องๆได้ทบทวนกันเลยนะครับฝากน้องๆกดติดตาม Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไว้ด้วยนะครับการเรียนรู้เนี่ยมีได้ตลอดชีวิตนะครับน้องๆต้องพัฒนาตัวเองกันอยู่เสมอนะพี่เมาส์และทีมงานติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับจะขอเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพี่เมาส์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเรานะคนออกข้อสอบน่าจะมองว่าเท่ในความหมายที่แปลว่าโก้เก๋เนี่ยเขาใช้เท่ไม่มีการันแต่คำว่าเท่ที่มีการันเนี่ยหอหีบเนี่ยในพจนานุ